สบายดีเพื่อนๆช่วงนี้พายุเข้าฝรั่งเศสฝนตกทั้งอาทิตย์เลยกำลังนั่งรถไฟกลับบ้านฝนสาดใส่กระจกพี่น้องเอ้ยฝนตกพายุเข้าอย่างรุนแรงดูแลสุขภาพกันเด้อเพื่อนๆเด้อฝาก FC ใหม่ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปใหม่ๆน้ำกันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อไปเลยว่าสิมีหยังให้เพื่อนๆเบิ่งขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบายขอบคุณค่ะ